วันนี้ก็มายื่นฟ้องนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับที่มาให้ความสนใจในเรื่องของผมให้ผมได้มาตอบคำถามในหลายประเด็นที่หลายคนยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผมผิดอยู่วันนี้ก็จะมาขอตอบคำถามสื่อนะครับโยนวันนี้เรามาฟ้องเขาเรื่องอะไรบ้างวันนี้ก็จะมีหลายประเด็นเลยครับประเด็นเรื่องข้อกฎหมายอะไรเงี้ยมันยังตอบมากไม่ได้ แต่มีอยู่ในคำฟ้องฉบับนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆสื่อเนี่ยก็จะได้เห็นคำฟ้องมีฟ้องอะไรบ้างฮะสรุปท่านหน่อยวันนี้มาเรื่องอะไรมีหลายข้อครับทั้งข่มขืนใจให้กระทำการทั้งกันโชคทรัพย์รีดเอาทรัพย์ดูหมิ่นด้วยการโฆษณาและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณารวมถึงข้อหาเล็กน้อยอย่างทำให้เดือดร้อนรำคาญเนี่ยผมก็เอาหมดครับสิ่งที่เรียกร้องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหมครับว่าเราเรียกร้องเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเป็นหลังจากนี้ดีกว่าเรื่องในส่วนของค่าเสียหายนะเดี๋ยวมาคุยกับทนายข้างหลังก็ได้เดี๋ยวในส่วนของบิวบ้างบิวอยากจะพูดอะไรในวันนี้บ้างครับในส่วนวันนี้ก็ผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเองนิดนึงไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะต้องมายื่นเอกสารฟ้องใครในชีวิตนะครับก็รู้สึกว่าเราเห็นได้แต่ในหนังแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมจริงครับในเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาบิวมีอะไรอยากจะชี้แจงอยากจะพูดในเรื่องที่ผมอยากจะชี้แจงเลยก็คือประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายผมขอบอกได้เลยครับว่าผมไม่ได้ทำผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายร่างกายเขาเลยครับเพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วถ้าแบบไปถามคนที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นหรอกจริงๆแล้วมันคือการเล่นกันครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมกับเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่การเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตอนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็ตั้งแต่มามีความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วก็เราก็เล่นกันแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอที่มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งหลายๆคนคงได้เห็นแล้วที่แบบผมไปสับหลังเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือผมเล่นกันจริงๆแล้วก็จะมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่แบบเขาดึงแขนผมเหมือนจะผลักผมตกตึกอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถ้าอันนั้นเรียกว่าการทำร้ายร่างกายแล้วอันนี้ไม่เข้าข่ายพยายามฆ่าหรอครับแต่มันไม่ใช่ไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ตลกดีครับในภาพของเรามันเป็นการเล่นที่รุนแรงเกินไปไหมบิวในเรื่องของความรุนแรงนะครับผมก็ได้รู้มาตลอดว่าถ้าแบบผมเล่นแรงกับเขาเกินไปผมก็จะขอโทษเขาในวันนั้นเลยครับอย่างเรื่องที่ผ่านมามันมีเลยไปถึงขั้นว่าเคยมีแบบบาดแผลเคยเขาเรื่องเขาตั้งท้องในเรื่องประเด็นของการตั้งท้องคือผมไม่ได้รับรู้เลยครับว่าเขาตั้งท้องมาก่อนแล้วผมก็ได้มารับรู้อีกทีว่าตอนที่ผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาคือเขามาบอกกับผมว่าเขาไปทำแท้งมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเขาท้องจริงอันนี้ผมยอมรับว่าผมก็ขอดูแลลูกในท้องของเขาถึงแม้ว่าผมจะเลิกกับเขาแล้วก็ตามหรือว่าผมไม่รักเขาเลยก็ตามอันนี้ผมก็จะขอยินดีรับเด็กในท้องของเขาเชื่อในเรื่องนี้นะคะว่าน้องเขาท้องจริงผมไม่ค่อนข้างไม่เชื่อครับแล้วก็ในประเด็นที่เขาบอกว่าผมไม่สนใจเขาอะไรเงี้ยคือผมก็ผมไม่ได้แบบไม่สนใจนะผมก็ไม่ได้อยากจะเชื่อ100%ขนาดนั้นแต่ถ้าเขาท้องจริงนะขอย้ำนะครับว่าเขาท้องจริงๆอีกประเด็นนึงอีกแล้วนี่ประเด็นเรื่องทรัพย์สินที่เขามอบให้เราในเรื่องของทรัพย์สินนะครับผมก็ได้คืนไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลักฐานด้วยแล้วผมก็ส่งให้ทางทนายเรียบร้อยแล้วก็อยู่นะช่วงเวลาที่เขาคืนทรัพย์สินด้วยแล้วก็ในเรื่องของที่เขาบอกว่าเขามาทวงเงินผม10 ล้านอันนั้นคือไม่ใช่จำนวนนั้นแน่ครับอันนี้คือผมยอมรับว่าผมก็ยืมเงินเข้ามาจริงแล้วก็ได้มีการคืนไปแล้วแล้วก็ส่งหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วด้วยในเรื่องของมูลค่าแล้วก็สิ่งของที่เขาให้มาโดยที่ผมแบบไม่ได้ร้องขออย่างเงี้ยก็มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมแล้วก็มีการให้โอนคืนกลับไปซึ่งผมก็โอนคืนกลับไปทุกครั้งนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมคิดว่าเขาน่าจะให้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอันนี้ก็ต้องให้เขามาตอบคำถามเองครับอย่างในวันนี้เรามั่นใจในหลักฐานที่เราเอามายื่นกับศาลขนาดไหนครับแน่นอนครับแน่นอนก็จากหลักฐานที่ทางคุณบิวส่งให้ทางทีมทนายนะครับ
ล้วนแล้วจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็เป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักข้อมูลครบถ้วนพอสมควรก็เชื่อว่าสามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องบิวได้อย่างแน่นอนครับ อันนี้ศาลนัดหรือยังคะว่า นัดแล้วครับนัดแล้วครับ วันไหนเมื่อไหร่ เดือนพฤษภาแต่ผมยังบอกวันไม่ได้ต้องเดือนพฤษภาบอกได้ครับว่าเดือนพฤษภา คือรอบนั้นจะได้เจอคู่กรณีด้วย ศาลจะมีการคำสั่งเรียกผู้กรณีมาเจอกันอีกครั้ง ศาลจะออกหมายไปครับศาลจะออกหมายไป คุณทนายครับก่อนหน้านี้ทางคู่กรณีเขาแบบว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆคุณทนายพิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้วคิดว่าสามารถที่จะโต้แย้งคู่กรณีได้ทุกอย่าง คู่กรณีบอกว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้าง หลักฐานที่เขาแสดงทางโซเชียลอะ อ๋อ ค่อนข้างจะชัดเจนมาก ทั้งบาดแผลทั้งรอยฟกช้ำดำเขียวใดๆผมในความคิดของผมเนี่ยคิดว่าหลักฐานบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์นะยังไม่ใช่หลักฐานยังมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยที่จะนั่นเพราะไม่นั้นเขาก็ต้องฟ้องทางเรามาก่อนแล้ว คือตอนนี้เขายังไม่ได้ฟ้อง ยังไม่มีเลยครับ ตอนนี้ ยังไม่มี ผม เล ก็ ย ยังไม่ได้รับหมายสารฟ้องร้องจากเขาเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็รออยู่ ก็รอมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับหมายสาร ตอนนี้ผมก็รอให้เขามาตอบความจริงอยู่ ตอนนี้ผมก็พร้อมมากครับ ดิวถ้างั้นที่ถามปัญหาประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาที่เกิดปัญหาระหว่างเราเรื่องจากปัญหาการครบซ้อนของเราจริงไหม ในเรื่องของการคบซ้อนคือผมไม่ได้คบซ้อนครับคือผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ในช่วงเวลานั้นหลายครั้งด้วยซ้ำแต่เขาไม่ยอมยุติ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังค้างคาแบบเนี้ยเพราะว่าผมกลัวเขาจากการข่มขู่แล้วผมก็ยอมรับว่าผมกลัวจริงๆมันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาบอกกับผมมาตลอด แล้วให้ผมเชื่อว่าเขาจะเปิดโปงทุกอย่าง ถ้าผมเลิกกับเขาจะบอกทุกคนว่าผมมาคบกับเขาแล้วปัญหามันจะตามมาผลกระทบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะตามมาเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่สามารถปรึกษากับใครได้เลยในเรื่องแบบนี้มันก็ทำให้ผมตกอยู่ในสภาวะที่จะไปก็ไม่ได้จะอยู่ก็ทรมานแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วครับ ถ้าไม่สู้ตอนนี้ผมก็จะไม่รู้จะสู้ตอนไหน หลังจากวันนั้นได้คุยหรือว่ากับฝั่งนั้นไหม หลังจาก ทางส่วนตัวหลังจากมีการประเด็นเกิดขึ้น หลังจากที่ประเด็นเกิดขึ้นคือผมไม่ขอติดต่อจากเขาทางใดทางหนึ่งเลย ซึ่งมันควรจะเป็นไปแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคุยกันไปมันก็ไม่ได้มีหนทางที่ผมเห็นว่ามันจะดีขึ้นเลยครับ หน้านี้ก่อนที่เรื่องมันจะออกมาถึงสาธารณชนเรามีโอกาสได้คุยกับเขาปณีประนอมตกลงอะไรกับเขาก่อน ก็มีครับก็มีแบบไปโทรคุยกับเขาผมก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของผมเองว่าแบบเรื่องเริ่มต้นทั้งหมดอ่ะคือผมไม่ได้เป็นคนทำผมก็โทรไปยืนยันกับเขาจริง ๆ ว่าแบบผมไม่ได้ทำแต่ก็นั่นแหละครับผมพยายามสุดความสามารถของผมแล้วครับ ตอนนั้นเขาให้คำตอบว่าไงนะครับที่พยายามเคลียร์กับเขาในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น เขาก็บอกว่าเขาเชื่อ แต่เขาก็กล่าวหาว่าผมเอาตัวรอด เขาบอกว่า ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อว่าเห็นแก่ตัวเองครับ จริงๆมันทำให้เรารู้สึกแบบเสียความเสียใจอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมเลยจุดคำว่าเสียใจมามากพอแล้วครับ มันรู้สึกว่ามันตายทั้งเป็นไหมครับ มันถามว่าตายทั้งเป็นไหมมันไม่ขนาดนั้นครับ อย่างน้อยผมก็ยังมีครอบครัวของผมอยู่ แล้วก็ยังมีคนที่รักผมอยู่แล้วก็รอผมอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมต้องก้าวต่อไปให้ได้ครับ เหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะบางคนมองว่ามันอาจจะทำให้อนาคตในวงการบันเทิงเรามันจบสิ้นแล้วเรามองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะบิว อันนี้ผมไม่สามารถมองอนาคตของผมได้ออก แต่ว่าผมจะพยายามแก้ไขอดีตในสิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดลงไป หรือว่าผมไม่ได้ทำก็ตาม แล้วก็ผมจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกมาเสมอครับ กรณีนี้คนเข้าใจวิวผิดเยอะมากๆเหมือนกันอยากจะบอกให้เขารอความจริงจากฝั่งวิวยังไงบ้างไหมครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวิพากษ์วิจารณ์ผมได้
ในแบบที่มีเหตุและผลและมีอารยะผมรับได้ครับ แล้วทนายจะเสริมตรงนี้หน่อยครับทนายฝากไปถึงผู้ที่ใช้งานทางแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับในการคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยถ้ามีลักษณะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณบิวนะครับหรือมีลักษณะเป็นการกล่าวใส่ความใส่ร้ายป้ายสีหรือคอมเมนต์ในลักษณะที่หยาบคายด่าว่ากล่าวนะครับกรณีเช่นนี้เนี่ยทนายจะดำเนินการทุกกรณีเลยนะครับและในระหว่างนี้เนี่ยคือทนายก็ได้ดำเนินการไปแล้วในบางเคสบางกรณีด้วยนะครับแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับเราจะไม่ปล่อยไว้ครับ ก็คือเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ ถูกต้องไม่บางคดีผมก็ดำเนินการไปแล้วด้วยครับเริ่มดำเนินการไปแล้วครับผมครับ ที่ต้องทำเสียหายตัวเองหรืออย่างว่าตัวเองแบบมันสร้างความเสียหายให้เรายังไงบ้างเรื่องรายได้เรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ในวงการบันเทิง ในเรื่องประเมินของความเสียหาย อันนี้คือผมก็ให้ทางทนายได้จัดการเรียบร้อยแล้ว ครับ แต่ในเรื่องของความสูญเสียทางจิตใจของผมเอง ซึ่งขอบอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกดีครับ ไม่มีใครรู้สึกดีทั้งนั้นแหละถ้าโดนทำลายชีวิตขนาดนี้ แต่ผมก็ยังมีครอบครัวครับที่ให้กำลังใจ ผมก็ยังมีครอบครัวที่ให้กำลังใจผมครับ มันมีโอกาสที่จะไกล่เกลี่ยกันไหมทางเรายินยอม คงพอมาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ยทางยังไงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่พอสมควรครับผมแต่ก็ไม่ได้ปิดช่องทางนะแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ต้องยอมติดต่อเข้ามา ยังบิวเองประเด็นนี้ถ้าได้มีโอกาสเจอหน้ากันเราไหวไหมหรือว่า อย่างที่ผมบอกผมพร้อมเสมอ แล้วก็พร้อมจะปรับความเข้าใจกับเขาแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ถือโทษโกรธแค้นอะไรกันมา เพราะว่าผมก็คิดว่ามันเป็นกรรมที่เราก่อร่วมกันมาเนี่ยครับ บิวนอกจากตัวบิวที่มีปัญหาแล้วครอบครัวบิวได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนในการเกิดไปในครั้งนี้ ก็ถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนครับ ก็บอกได้เลยว่าในเรื่องของทางเรื่องต่างๆ ผมเสียหายมามากมหาศาลครอบครัวก็ได้รับผลกระทบ แต่ว่าพวกเขาต้องเข้มแข็งเพื่อผมครับ ถ้ารากฐานครอบครัวไม่มั่นคง ผมจะอยู่ได้ยังไงครับ น่าจะพอสมควรก็คือในการมายื่นฟ้องในครั้งนี้นะครับดำเนินการในครั้งนี้จากพยานหลักฐานเนี่ยทางทนายดูจากที่คุณบิวส่งมาเนี่ยแล้วก็เป็นพยานหลักฐานที่ทนายได้นำขึ้นสู่ศาลพิจารณาเนี่ยก็คิดว่าเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักและครอบคลุมพอสมควรเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์คิดว่าน่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณบิวได้อย่างแน่นอนครับแต่ในระยะเวลาระหว่างนี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลนะครับที่ว่าจะต้องให้ศาลเนี่ยพิจารณานะครับแล้วก็พิพากษาออกมาครับผมคือทางพี่ๆสื่ออาจจะต้องรอนิดนึงครับผมเพราะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรครับผม ฝากคุณทนายสรุปประเด็นที่เราตั้งอยู่เขาพูดถูกต้องนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวหน่อยได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่มากกว่า เดี๋ยวให้คุณบิวสรุปก่อนแล้วกันสรุป สรุปมาเดี๋ยวนะไม่ได้สรุป สรุปสุดท้าย ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ยังให้กำลังใจผมอยู่ I would like to thank you for everyone for standing beside me and I want you to know that I'm fine I'm okay I will fight until the end แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอนนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะออกจากค่ายบิยอนคาวไปแล้วก็ตามอะไรเงี้ยแต่พี่ปอนก็ไม่เคยที่จะทิ้งผมเขาก็ยังเอ็นดูผมแล้วก็ครอบครัวกับผมมาเสมอแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานบิยอนคาวทุกคนที่ให้ในคำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจผม แล้วก็เพื่อนนักแสดงอีกหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากจริง ๆ ครับถ้าผมมีโอกาสได้ทำดีๆกับอีกสักครั้งกับให้พวกเขาผมสัญญาว่าผมจะทำครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของผมที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ถ้าไม่มีพวกเขาผมคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ